โอ้โหแรงสุดจบไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงของรุ่นพี่ปีสามนักแสดงอยู่ก่อนนะครับเดี๋ยวไปไหนเรียกจะคุยด้วยอย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไปครับสำหรับที่ปีสองในการแสดงงานต่อไปนะครับขอเชิญด้านหลังแตนบายด้านหลังเลยนะครับที่สองเนี่ยนักแสดงจะเล่นไปไหนครับอยู่เป็นเพื่อนไปยังแล้วท่านที่สองเนี่ยเหรอสีแม่งพอแต่งขึ้นเลยนะจะแต่งเอกจะแต่งเข้าไม่คุยหรอครับโอเคนี่มันเอกนี่นี่ว่าไอโฟ